Hey, what you guys are about to see is a new project we've just started that I'm very excited about. It's Watch With Me with the Golden Age legends in the fights we're watching. So this is Nam Kabuin versus Ramon Decker, and it's Nam Kabuin talking about that fight now as he remembers it from fighting back in the day. This is made possible through the support of my patrons. If you're not yet a patron, you can easily become one by clicking on the link in the description. Patreon is the home of the Muay Thai Library, which is currently more than 80 hours of long-form training videos with Golden Age legends, former fighters, current fighters, the greatest crews of Thailand. It's an effort to preserve the Muay of Thailand, which is really quickly changing, as well as preserving the men who carry those techniques and those experiences. So this project of Watch With Me with those fighters is an extension of what we're trying to do with the Muay Thai Library, and it's made possible through the support and generosity of my patrons. So thank you so much for that. If you would like to support documentary projects like this and become a patron, click on the link in the description below and have access to the Muay Thai Library, which is unbelievable and great. Video บอกว่าตะเกอร์อายุ27พี่อายุน่าจะ23แล้วก็เลิกก่อนไหมเลิกตอนอายุ24แล้วก็ชกก่อนตะเกอร์กี่เดือนก่อนจะเลิกเหรอใช่ก็ประมาณครึ่งปีประมาณ6 เดือน6 เดือนประมาณ6 เดือนเข้าคู่สุดท้ายไหมฮะชกกับเด็กเกอร์แล้วกลับมาชกเมืองไทยก็ประมาณน่าจะประมาณ6 ไฟท์เยอะก็6 ไฟท์ก็ประมาณครึ่งปีเกือบปีเพราะว่ามัน2 เดือน 3 เดือนชกใช่แล้วก็เป็นแชมป์แล้วลุมพินีใช่ไหมเป็นแชมป์ลุมพินีกี่ปีแล้ว6 ปีแล้วก็เวลาเลิกแล้วตรงหายเข็มขัดใช่ไหมใช่เพราะว่าพอเราเลิกชกปุ๊บเขาก็เราไม่ได้ไปป้องกันใช่ไหมมันนานเกิน6 เดือนไม่มีใครเขาก็ไปเลยใช่ป่ะเสียใจไหมก็ไม่เราก็ให้คนอื่นมาแทน6 เดือนเราไม่ไปป้องกันแชมป์เพราะว่าเราไม่มีคู่ชก130ไม่มีคู่ชกเขาก็ปลดเราใช่เพราะมันไม่มีคนมาชกกับเราเขาจัดกันไม่ได้ใช่เพราะ130ผมไม่มีคู่ชกพอไม่มีคู่ชกถึงเวลาปุ๊บเราไม่ได้ชกคุณก็ปลดผมได้ไงเพราะว่าคุณต้องหาคนมาชิงกับผมติถูกไหมพี่ไปชกกับเด็กเกอร์130ไหมไม่160กับ60 กิโลผม62ก็ประมาณ135ใช่ลามอนก็150มั้งลามอนประมาณ10 กิโล10 กิโลนี่ปกติไหมเวลาคนไทยชกกับเด็กเกอร์นี่ปกติไหมไม่ถ้าเมืองไทยก็มีน้ำหนักเท่ากันแต่ว่าอยู่เมืองนอกเขาลามอนไม่ลดทำไมไปโมร็อกโกก็เขาไปจัดที่นู่นโปรโมเตอร์ไปจัดที่นู่นโปรโมเตอร์ใครทรงชัยกับฉลาดมากนะใช่เขาโปรแกรมถ่ายทอดถึงเวลาคุณก็ต้องชกไม่ชกไม่ได้เขาไม่ลดน้ำหนักใช่ไหมแต่ว่าน้ำกระบุนรู้จักแต่ก็ชกกับน้ำพร no แล้วก็คิดอะไรเพราะว่าเขาชกกับพี่ชายนี่เลยมือซึ้งๆนะใช่คิดว่าอะไรเวลาน้ำพรชกกับเด็กเกอร์นอกจากประเทศไทยเขาชนะไหมน้ำพลก็คือตอนชกกับเด็กเกอร์ที่น่าจะเป็นฝรั่งเศสหรือใช่เขาประมาทใช่เพราะน้ำพลไปชกกับฝรั่งครั้งแรกเด็กเกอร์น้ำพลชกครั้งแรกเลยใช่ไหมใช่ชกกับเด็กเกอร์ปุ๊บคิดว่าฝรั่งใช่ประมาทก็เรียกว่าพอไปชกโดนทีนี้จากนั้นมาเด็กเกอร์มาชกกับคนไทยรู้ไงว่าโอ้เรายิ่งชกกับคนนั้นคนนี้เราก็มองออกว่าหมัดหนักเตะขาต่อยางใช่ไหมต่อยเตะเราก็โอเคเราต้องจำไว้ต้องเราเริ่มดูบ่อยๆเราไม่ต้องทำอะไรมากเราไม่โดนน็อกก็พอแล้ว
ถามว่าไปเตะเขาไม่สะเทือนหรอกตัวใหญ่ตุ้มตุ้ม ใช่ นี่อะ เวลาพี่ชกกับแดกเกอร์น้ำพรชกกับแดกเกอร์2 ครั้งแล้วใช่ไหม ใช่นพลชก2 ครั้งแล้ว อ่า แล้วผมก็ไปชกกับเดกเกอร์ เซนดี้ว่าน้ำพรชนะ2 ครั้ง แต่ครั้งนั้น จริงๆ โดนนับ ใช่ใช่ ในขบวนน้องกีพายุทธกับ โอ ประ เค มลเดกเกอร์ ก็มานิเซียงแต่ว่า 13 กรกฎาคม 2540 17 ปีมา ก็เป็นไฟท์ที่ชกกับ เคยเป็นแชมป์ เดกเกอร์ที่ 130 โม ป ร็ อ อน ก ด์ โก ของประเทศลูปินีครับ ก็ปินที่โมร็อกโกไปกี่วันก่อน 2 วัน 2 วัน ไปถึง 2 วันแล้วก็ชก เหนื่อยไหม หมัด เหนื่อยไกลมากร้อนมาก แต่ว่าอาวุธอื่นก็อันตราย หอมด้วยนะ แข้ง เมื่อก่อนก็ผมน้ำหนักปล่อยๆก็คือไม่ต้องลดเลย 61 เจ้า ถึ ดั ง มเบิลเดกเกอร์ 62 เต็มที่ไม่เกิน 63 ใช่ ไม่ใหญ่นะ ใช่ ตอนนั้นก็ เบอร์สอง ลามอนก็ช่างก็ ยุคนั้นก็คือจะได้บิวไปแล้ว มาดูเบอร์ 1 ครับ 72 แต่ว่าระวังอะไรระวังหมัดใช่ไหม ระวังหมัด สูงกว่านะครับนำขบวน หมัดกับเตะขา เข้าเตะขานะ เตะขามาก เจ็บไหม เจ็บมาก เตะขาเป็นต่อยแล้วเตะ ชกมวย ใช่ เป็นเศรษฐี ก็ เข้า คือ ยกที่หนึ่งเขาสลับนิดหน่อยใช่ไหม บุรีรัย์ ใช่ นครราชสีมาที่โคราชนี่โอ้โห เคยถามไหม สาขา ก็ผมชกเนี่ย ก็คือต้องรอให้เขาน้ำหนักบัดเบาลง อืม ก็จะไม่เข้าไปแลก แต่ระวัง ใช่ หมัดนี่ จะไม่เข้าไปป้องกัน จังหวะแข้ง ถ้า เนี่ย ใส่ ก็เตะได้หนัก บัง มาก ไว้ ครับ บังบล็อก ใช่ แล้วก็ น้อง ศอก มวยไทย ล มา องศอก เยอะ นะ หลาย ใช่ ราย ครับ เขาแพ้แดกบ่อย เช ๆ อ ใช่ไหม รี่นี่ยังเคยหลับนะ ก็ส่วนมากฝรั่งก็ไม่ชอบไม่ค่อยชอบศอกเท่าไหร่ ชอบกับฝรั่งหลายคนไหม ออกกา เค ร ยชกกับ ซ้ายขวาม นู ครับ กับ อ๋อ ที่2 ลุม 1นะ ใช่ ฝรั่ง2 คนของคนเดียว ก็แค่นั้นแหละส่วนมากก็นี่ลามอนก็ความจริงไม่อยากชกกับฝรั่งหรอก ใช่ ฝรั่งชกยาก อืม ออกอาวุธ ฝ่ายแดง เขา นี่ เดินอย่างเดียวแต่ว่าไม่ ใช่ มีจังหวะนะ ใช่ แล้วเขาก็เราเตะไปนี่จะโดน อืม โดนศอกเขา อืม เดกเกอร์จั ขาบวม นะครับ เตะไม่เตะเขาไม่เจ็บลามอนเก่งเขาไม่เจ็บ ทุกอย่างเจ็บไหม เราเจ็บ อืม หมดยกครับหมดยก นี่อะไร เสียงระฆัง เสียงไม่ได้ มันไม่ได้ยิน โอ้ ก็คือเราไม่รู้ว่าหมดยกหรือไม่หมด เพราะว่ากรรมการดู ไม่ได้ งงด้วย ใช่เวลา เออ โดยเวลาก็กรรมการไม่รู้ว่าหมดยกหรือยังแล้วก็ต่อยเพลินมันต้องตกชกไป3 นาที 4 นาที อ๋อ อ๋อ ลูกนะครับ ใช่ เหลือง แล้วก็งง ว่ากันต่อใน ดี ยก ได้ ที่2นะครับ แล้วก็เราเตะไม่ได้หรอกเพราะว่าเรา อันตรายทุกลูกครับ เราเตะหนักไม่ได้มันเตะไม่เข้า เพราะว่าลามอนเขาเก่งในการบล็อกเซฟตัวเอง โดยใช้ศอ อ๋ ก อ ใช่ กล้ามเนื้อเขา ฝ่ายแดงนี่นำ แข็งแรง ครับ อ๋อ ใช่จริงก็มีแต่จริงๆแล้วผมต้องใช้ศอก ชก เพราะ เงินล้านนะครับ มัน เก็บค่าดูระดับล้านบาทของ ถ้าเรา สมคม ไปปิดมากเราจะมองไม่เห็นจริงๆ เราก็ต้องขนาดนี้ เข้ารายการนี่ ถ้าปิดเยอะ นำขบวน ปิดเยอะไม่ได้ปิดเยอะเรา ล้าน โอ้ ทุ โห กนั โดน แม้กระทั่ง เรา เด็ก ต้อง เกอร์นี่ก็ต่อยรายการวันทรง คือ ชั บล็อก ยนัด ก็พอ ญ่ ไม่ให้โดน ที่มาต่อยเมืองไทยเนี่ย จุดสำคัญ แต่เขาเก่งมากเขาเล่น โอ้ เตะขา โอ้ ครับ ใช่ สวนด้วยศอก ศพนี่สุดยอดนะ เต็มแข้ง เนี่ยมันต้องสอบอย่างนี้ครับ เพราะว่ามันระยะประชิดเราต้องสอบ ด้วยศอกตลอด นี่เหมันกันสไตล์นำกระบวนใช่ไหม ใช่ สอบแบบนี้ ใช่ต้องสอบก่อน แน่นอน ขู่ มาหอ ไว้ ม เราต้องขู่ ขาดไม่ตกนะครับ ถ้ามีโปรโมเตอร์วันสองชัยแต่ว่ากรรมการฝรั่งใช่ไหม ใช่ครับ แล้วก็ตรงชกเหมือนกันใช่ไหม ก็เหมือนกันกติกาเหมือนกันคะแนน อ๋อ เป็นกรรมการเขาเอาจากต่างชาติ ชกให้ละเอียด คือให้เกียรติ นำขบวนเจอ แต่ว่ายกที่สามที่สี่ตรง ชก แรงกว่าใช่ไหม ในแบบมวยไทย เขาไม่ทำอะไรเยอะ แต่ว่าอาวุธหนักใช่ไหม หนัก ครับดูครับหัวไหล่กว้าง ผมก็เจ็บด้วย เจ็บขา ถ้าขาเจ็บแล้ว แข้งขวา ต้องทำอะไรเปลี่ยนทีบไหม เปลี่ยนถีบแล้วก็เข้าไปฟันศอก อ๋อ แต่เตะไม่ได้ผมเจ็บขาแล้ว โอ้ ครึ่งหมัดครึ่งศอก เจ็บขาเพราะว่าใครนี่ พี่ตุ้ยอยู่ฝรั่งเศสคุณตุ้ย นฤทธิ์นะครับนฤทธิ์สิงห์วัง คน ชา ฝรั่งเศสแกบ้านแกอยู่ที่ฝรั่งเศส เดินทางไปด้วย ต้องเดินฟันศอกอย่างเดียวครับ เพราะว่ามัน
ใช่ไหมการที่เราเดินเข้าไปที่จะฟันศอกเขาเนี่ยเขาต้องหวังฟันศอกเรามาเหมือนกัน แล้วก็เราต้องดึงนะไม่ใช่เราเดินไปให้เขาฟันศอกนะครับ ห้ามจับขาแล้วดันเข้าเชือก นะเพราะว่าเราจะเดินเข้าไปฟันเขาเนี่ยเขาก็จะฟันเราเหมือนกัน ใช่ พอเขาฟันเราก็ต้องโยก โย เดิ น น เข่าตา เพื่ ม อ ครับ สวน เป็นทวินแอคชั่นเลยครับ เข้าเลิศมือแล้วใช่ไหม ใช่ผมว่าฟันศอกอย่างเดียวเลยผมเจ็บขาแล้ว โอ้ ขานี่เข็นแบบไถนา เจ็บขาก็เตะไปงั้นแหละ ใช่ อยากจะสวน ต้องเตะ ตลอดนะครับ ไม่เตะไม่ได้ อืม มันเป็นสัญชาตญาณมันต้องเตะ ใช่ ตัวนี่ต้อง เตะไปก็โดนศอกนะ เด็ดๆนะครับจะจุดรามอนเดกเกอร์ได้นี่ต้องมีพิเศษจริงๆครับอาวุธพิ โอ้ เศ ย ษ มัน ขวาดันเข้าเชือกแล้ว อุ้ ขึ้น ย เข่าครับโยนเข่า เข้าปั๊มไม่เป็นใช่ไหม ใช่เรื่องปั้มนี่เขาจะอ่อนเรื่องปั้มฝรั่งเขาไม่ชอบปั้ม มวยเก่า แต่ผมจะไม่แทงเข่ายาว ปราบธรณีเมืองสุรินทร์หรือว่า ถ้าเราแทงเข่ายาวเมื่อไหร่เนี่ย ปลายครับยุคนั้นก็ อ่า ครับ กลัวหนอกนะ ใช่ เข้าใจเนาะ ผู้สวัสดิ์มูลศาสตร์สาธรครับ โอ้ย เดินทางไปชมด้วยเดินทางไปถึงโมร็อกโกทีเดียว มันจะเดินไปแล้วก็เตะแล้วก็ฟันศอกจะไม่แทงเข่า อ่า ออกหมัดแล้ว อาจารย์โปรโมทไปไหม ไปครับอาจารย์ประโมท เขาวง เขาคิดว่าอะไร ยก ไปจบที่โมร็อกโกเด็ก ก็ เกอร์ เขารู้จักไหม เขายุทธกับ เด็กเกอร์เขาจะเป็นคนที่เตะได้ทั้งซ้ายทั้งขวานะ ชติในแบบมวยไทย ใช่แต่ผมเตะไปก็พูดง่ายคือเขาไม่สะเทือนอ่ะ อืม แข้งซ้ายครับ แล้วก็ต้องถอยถีบเพื่อให้เขาบุกเข้ามา ใช่ แล้วก็เตะถอยเตะถอยเตะถอย ใช่ เข้าใจไหมแต่ว่าเขาจะเตะขา ในคู่ที่สอง แต่ว่าถ้ามวยไทยแท้นะ เข้าเตะขาอย่างเดียว ไม่ให้คะแนน เหนื่อย ใช่ มากกว่าครับ ถ้าไม่น็อก แต่ว่าเจ็บ เจ็บ อืม แต่อันตรายมาก อาวุธแต่ละหมัด นี่ โอ้ ลูกนี้เขาเก่งมาก โอ้ เห็นไหมเดินเข้าไปตรงนี้ ไอ้เจ้าดัมเบิลเดกกอร์ เจ็บไหมถามว่าเจ็บไหมเจ็บ ให้รุนแรง ถ้าเราโดนเตะขา ใช่ เรายิ่งอยู่ห่างแล้วก็ยิ่งเจ็บ ใช่ เราต้องเข้าไปประชิดใกล้ โอ้โหดูครับมีศอกสลั ก่ บ อน ไปเรื่อยครับ ลืมตัดผมไว้ผมยาวไม่เท่ ใน ต้อง ค ไว้ รับ ผม ก่อนนี้ สั้น เขาอาจจะสู้ไม่ได้แต่ว่าเขามีศอก เตะขา เมื่อคืนนี้ซินวีดูวิดีโอนี่ฉันคิดว่าเพราะว่าผม มัน ดูเหมื ไม่ อนมีแหลงใช่ไหม มันต้อง วงในเนี่ยมันของเรา ผม แน่นอน สั้นแล้วแบบดูบึกบึนหน่อย อ๋อปอมไม่เป็นนะ อย่างนี้เขาเรียกว่าเกาะติดคิดตังค์นี่คุณตุ้ย ยังอยู่นะครับยังอยู่ในวงการมวยนะครับ ครับ เวลายกเสร็จไปมุม ใช่ ทำลำแข็งขาใช่ไหม ใช่ อ่า โดนไม่โดนนี่ เทรนเนอร์เขาก็ไม่ค่อยเท่าไหร่เขาไม่นวด แรงทั้งสิ้น แล้วก็มองนวดขาเขาจะนวดแขน เขาไม่รู้เนอะ บอกผมขาเออนี่ผมก็เจ็บขาแล้วเนี่ย เออ แต่ว่าใจเราต้อง ไปเลยครับ ใช่ ใจสู้ก่อน ใช่ ในยุคเมื่อ ชกเสร็จเจ็บมาก 7 ปี เจ็บ ที่ มาก แล้วนี่ต้องบอกว่าเป็นนักมวยที่อันตรายครับนักมวยต่างชาติที่อันตรายสุดๆครับดัมเบิลเดก แต่ เก เรา อร์ ไม่แสดงอาการหรอก อืม เดินฟันศอกอย่างเดียว มัด นี่แหละ ศอก ใช่ ศอกซ้ายศอกขวา แต่ก็ดูเหมือนอุดอัดนิดเดียวใช่ไหม แข้งซ้ายเตะ เตือนอย่างเดียว เวลาเขาทำ นี่ครับ อะไรไม่ได้ เจอตะละหมัดนี่หวัด เขา เสี จะ ยวทั้งสิ้นนะคุณวีรศักดิ์ นะเตะเขายังนิ่งๆไง อืม เตะต้นไม้ไงก็ไม่รู้ ไม่ได้ออกมาหมัดเดียว แต่เตะแล้ว หนึ่งสองสาม ตอนนี้เวลาคุยกันคนไทยทุกคนรู้จักเด็กเกอร์เป็นสุริยนต์ แต่ว่าสมัยก่อนคนไทยคิดว่าอะไรเรื่องเด็กเกอร์ โอ้เด็กเกอร์เป็นอะไรที่น่ากลัวมาก คนไทยนั้นพอมาชก เจ้า ไท ดัม ย เบิลเดกเกอร์ที่ เด็กเกอร์นี่ กนะครับ เก่งๆมีน็อกโคบานเงี้ยน็อกเจริญทอง โอ้ยน็อกหลายคน แต่ว่าเขาตัวใหญ่กว่าใช่ไหม ใช่ เพราะว่า ฮุกห มา น้ เมืองไทย ห ปุ๊ น้า บ ฮุกซ้ายนี่น่ากลัวมาก เขาก็น้ำหนักให้เวทของเขา หมดยก ใช่ ครับ ปล่อย อ่า เพราะว่าถ้าจริงๆ คนไทยจะเสียเปรียบเราโอเคให้โอกาส ไม่ เขา ที่เดิมนั่นแหละ ให้โอกาสเขาด้วยอ่า เจ็บนะ ทุกวันนี้ก็เหมือนกัน ดูเจ็บ ฝรั่งจะให้ตัวใหญ่ก็ไม่เป็นไร เพราะว่าคนไทยเป็นต้นตำรับรับได้ รับได้ แต่ว่าเขาชนะนอก ซ้ายได้ขวา มันมีใครบอกว่าเขาตัวใหญ่ก ที่ ว่า สี่ ยกสี่นะครับ ไม่หรอก ยสี่ เขาเก่งไงเราต้องยอมรับว่าเขาเก่งเขาเก่งจริง ต้องโปรโมทนะ ใช่ เปิดเกมครับ สมัยก่อนเขาเก่งจริง เปลี่ยน โอ้ ในปั้มตี โอ้ ถ้าเข้าในแล้วมันไม่อันตรายนะครับ เวลานำพรชกแบบนี้เขาโดนเยอะนะ ใช่ เด็กเกอร์โดน แต่น้ำพลเขาเป็นคนที่เตะหนักเตะหนักแทงเข่าหนัก โอ้ยค่ะ แต่ว่าหน้าเขาจะเปิด อืม หน้าเขาจะเปิด ใช่ หมัดของไอ้เจ้าดัมเบิลเดกเกอร์ เขาจะไม่ ที่กานี่ง ไม่ค่อย เต็มนะรับ สายตาเขาจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ อืม
เขาจะใช้แรง เดินแทงครับ นี่พอตอนเขาหมดแรงแล้วเราจะ นำขบวนแทงซ้าย ต้องแทง ใช่ ถ้าต้นยกอย่าไปแทงเพราะอะไรหมัดเขาหนักอยู่ ไม่ได้ตกใจนะค ต รั อนนี้หมัดเขาเริ่มล้าแล้ว ออก เราก็แทงได้ ต้นมาเยอะไหมเวลาชกเด็กเกอร์ โอ้ เมาไหม โดนเมา โอ้ย น้ำลายยืด สำคัญนี่ต้องดูเพราะว่ามี เราพยายามเตะแขนถ้ามวยหมัดพยายามเตะแขนเตะถ้าเตะตัวนี้จะโดนศอกเตะตรงนี้พอโดนแขนบ่อยๆเขามวยหมัดก็จะล้า ขวาไม่ตกแล้วครับขวาของนำขบวน ทำให้แคนเหนื่อยไหม เนี่ย เออ เดินบ้างครับ ทำให้แขน เด็กเกอร์ อ่อนแรงน้ำหนักหมัดก็จะลดลง แต่เราจะโดนช่วงนี้ ใช่ เจ็บศอก ไม่เป็น แล้วก็ต้องถอยแล้ว ป้ เพราะว่า ออกไปเรื่อย มั ยังหาเป้าไม่เจอครับ มันถอยแล้วก็เตะ รับ ถ แข อย น แล้วก็เตะ ซ้าย นี่ แกจะโยกขยับออกหาไม่เจอครับเป้า ไม่ต้องไป ตรงไหนยังไม่เจอ สู้กันถึงตาย ใช่ ที่นู่นมีแฟนมวยเข้าใจมวยไทยไหม ฮุกซ้า อ่าย โมร็อกโกเมื่อก่อนไปใหม่ๆ ต่ เขา อย ยัง ขวา เขายังไม่เข้าใจ ไม่รู้จัก ใช่เราไปเผยแพร่ ถีบทำลายจังหวะ อ่า ให้เขาดูอ๋อโอเคมัน นำขบวนออกไปเรื่อย มันเป็นอะไรที่ต่างชาติเขาไม่เคยเห็น ใช่ เดี๋ยวถีบเดี๋ยวดักเดี๋ยวแทง ก็มีมวยไทยหลายๆคนไปก็ งุนงงครับ ไปชกกันเอง ด็ แล้วก็ งัดศอก น่าจะเป็น 4-5 เจอ คู่ แข้ง อืม ที่ไปที่นั่นก็ลามอน เดินด้วยความมั่นใจครับหมัดขวาลำตัว อยากได้ตัวทองนะ อืม อย่างที่บอกว่าเป็นนักมวยต่างชาติที่อันตราย ก็ มากๆครับใน จังหวะ ยุ ก็ นั้น คือต้อง เมื่ โยก 10 โยก ใช่ เข้าไว้โยกเข้าไว้ ใช่ มวยเก่ง แล้ว ๆระดับแชมเปี้ยน เราก็จะฟันศอก ใครโดน็ ใช้ศอก หลาย คน ใช่ นะครับ หลายคนแล้วนี่ฮุกซ้ายฮุกขวา ใช้ศอก คัด เป็นอาวุธที่มันคนจะต่อยหมัดเนี่ย เด็กเกอร์ ลามอนเขาต้องกลัวศอกเหมือนกัน อืม เราต้องขู่ก่อน พอขู่ปุ๊บเขาก็จะปิดใช่ไหมเขาไม่กล้าต่อย ถ้าเราปิดเมื่อไหร่เขาก็ต่อย ใช่ เราต้องขู่ก่อน ขู่ปุ๊บเขาก็ไม่กล้าต่อย ใช่ แล้วจังหวะใครจะ ในช่วงปลายยก ดี ที่ กว่ากัน 4นะครับ แต่ว่าเซฟพยายามเซฟคางไว้ อ่า เซฟคางไว้ ใช่ หมดยกครับหมดยก แทงด้วยแทง แทงยาวนะ ภาพ ใช่แท ช้าง เรา ยาว มีให้ดูกันตลอดนะครับ มีเจ็บเนาะ หมัดอย่างนี้เลยนะครับนำขบวน เพราะว่าเราจะรู้เลยว่าลามอนเดกเกอร์ชกสไตล์ไหน 1 2 แล้วก็เจ่อยาง ใช่ พอเราปิด 1 พอฮุกบนมาล่างปุ๊บเขาจะเตะนี้แล้วก็ 1 2 แล้วก็ยกบาง รู้แล้วเหรอ นะมันก็เป็นเราก็รู้เลยว่าถ้าหมัดนี้เข้ามาหมัดนี้เข้ามา หาเป้า ขาซ้ายเราก็ต้องยกบาง ตามด้วย ใช่ เพราะมันเป็นเราก็ต้องอ่านกัน ใช่ ถ้าเราไม่ต้องมองก็ได้ 1 2 เราต้องยกบาง สองใช่ไหมอันตรายทุกลูกครับที่ออกแต่ยัง เรามี ไข้ ที่อเมริกาเรียกว่า Dutch style อืม แบบนี้ ใช่ แข้งซ้ายเตะครับนำขบวน ก็เหมือนตามแล้วนะ อืมก็คือถ้าต่อย1 2 เตะไม่น็อกต่อยไม่น็อกเขาก็เดินโดยสัญชาตญาณก็เดินอย่างนี้ ใช่ เด็กลำถึงกับถูกนับหรือเปล่า ไม่มีใครเตะคอใช่ไหม ใช่ อ๋อ ผมก็จริงๆก็ผมก็เจ็บขาเหมือนกัน เจ็บขา ใกล้ๆค เจ็ รั บบ ขา เดินโยก ถามว่าเจ็บไหมไฟล์นี้เจ็บมาก หมัด ใช่ เพราะว่าไม่เท่าไหร่หรอกเพียงแต่ว่า นะครับลายนี้เด็กเกอร์ ถ้าขาเราโดนเยอะๆแล้วเนี่ย อืม ตอนชกไม่เท่าไหร่ อืม ตอนลงมาแล้วเนี่ย อ้าว เจ็บมาก เอวเลยนะครับ ล็อกคองคอยล็อกแล้วตีไปเลยครับ เอาออกมาได้ นำขบวน จับไม่เป็นละ อืม เขาจะ ไม่นี่ไม่อันตราย เขาจะแก้ลูกรัดเอวไม่เป็น ใช่ ฝรั่งลูกนี้เขาจะ ทำไมไม่เคยเรียน เขาชกกับคนไทยเยอะๆ แต่ว่าไม่เคยเรียนตาม นับน็อกของเราได้ตลอด ก็ นะครับ จริงๆแล้วถึงคนเคยเรียนได้ด้วยคนไทยนี่ปั้มมาตั้งแต่เด็ก อืม ไม่เป็นเป้า ใช่ นิ่ง แล้วก็อาจจะเรียนตอน ออกแข้งออกข้าง เขาจะถนัดเรื่องหมัดทำไมคนไทยผมทำไมไม่ต่อยหมัด ใช่ ขยับ เพราะว่าผมไม่ถนัดผมถนัดปั้มไงเขาถนัดหมัด ใช่ ใช่ไหม นี่ครับดูครับ รู้แล้วชนะแล้วไหม รู้มันชนะ แล้วก็คิดว่าอะไร ก็ทีนี้เราก็ชก ต้อง แบบประคองตัว เสียเวลานะ หมดยก ใช่ จริงๆเราไม่จำเป็นต้องแบบสู้กันจนแบบถึงตาย ใช่ โช เพ ว์ ราะ นิด ว่า เดียวใช่ไหม ใช่เรามันคนดูชอบ ใช่ คนดูโหมันแต่จริงๆ ใช่ แล้วเราชกเองเนี่ยเขาไม่รู้หรอกว่าเราเจ็บแค่ไหน ยกสุดท้ายครับ ใช่ไหม
ค่าตัวดีใช่ไหม แต่ว่าถ้าชกมันโปรโมเตอร์บอกโอเคมันเยี่ยมคนดูชอบใจค่าตัวคุณเพิ่มขึ้น อ๋อ ถ้าคุณชกไม่มัน ยอดมวยไทย คุณ ศึ ก็ กวัน ค่าตัวคุณก็น้อยลง ใช่ ไม่เป็นที่ดึงดูดของโปรโมเตอร์คนดูคนจัด ใช่แบบเมื่อนี่รู้แล้วใช่ไหมแน่นอน รู้ มั่นใจ ใช่หายใจทางผิวหนังแล้วตอนนั้น หายใจทางเหงือกแล้ว สุดเลยมีถ้วยด้วยนะ มีถ้วยด้วยตอนนี้ถ้วยอยู่ไหนก็ไม่รู้ ไม่ถ้วยเลย นะก็เนี่ยถ้าเราจับทางได้1-2 ใช่ 1-2เขาต้องเตะหลับตาเราก็รู้ปิดตาพูดโดนปุ๊บเราก็ต้องยกจริง ใช่ เพราะว่า ไม่ต้องดู ใช่ไม่ต้องดู เพราะว่ามันจะเป็นตามทีแรกเราก็1-2โดน ใช่ เราโดนครั้งหนึ่งใช่ ครั้ง2โดนครั้ง ใช่ 3เราก็ต้องยกแล้ว เวลาปังเจ็บไหม เจ็บขาบวมเท่านี้ ใช่ เพราะว่าชกเสร็จแล้วเนี่ยขาบวม เวลาชกเสร็จปิ่น พักคืนแล้วก็บินกลับ แล้วเดินเขาเรียกอะไรอะขึ้นเครื่องแล้วมันไปผิดที่เขาเรียกว่าประตูนะ อ๋อ เข้าผิดที่อีกไกลมากเลย ใช่ ผมกับเทิดเกียรติสิทธิพิทักษ์ ใช่ มันเป็นที่เข็นกระเป๋าผมเดินไม่ไหว ผมนั่งอยู่นะเข็น ใช่ ใช่บางครั้งซินวี่ชกที่อีสานแต่ว่าโดนเด็กขาแล้วก็กลับมาห้องน้ำไม่ได้ ใช่ ไม่มีอะไร ผมนั่นถ้าเป็นห้องน้ำนั่งยองไม่ได้นะต้องเป็นชักโครกใช่ ใช่ไหมใช่ จริง โอเคขอบคุณมากค่ะ Can you also do a quick interview about the golden age and his favorite fighters from then who inspired him and how much Muay Thai has changed? อ๋อ โอเค Okay, yeah. เดี๋ยวเรามีคำถาม ครับ ตัวนี้มวยไทยไม่ม่วนกันสมัยก่อน เปลี่ยนแบบไหน อันนี้ใช่ไหม ใช่ มวยไทยเนี่ยสมัยก่อนสามารถตีได้ปั้มได้ ใช่ เกินนาทีใครจะปั้มเข่าปั้มตีกัน แต่ทุกวันนี้ปั้มตี1 ครั้งกรรมการแยกแล้ว ใช่ แต่มันก็เมื่อก่อนตีปัดขา ใช่ ปัดขาไม่ได้ แต่เดี๋ยวนี้ปัดขาได้ ใช่ลมเยอะนะ ใช่ล้มเยอะ แล้วก็การให้คะแนนนักมวยทำแทบตาย ใช่ แต่ว่าคนเล่นคือในวงการพนันที่มวยที่ดังๆใหญ่ๆที่ของโปรโมเตอร์ศึกใหญ่ๆเนี่ยนักพนันจะเป็นตัวบ่งชี้ว่าใครแพ้ใครชนะ ใช่ บางทีนักมวยทำแทบตายน่าเขาเรียกว่าราคาเขาเล่นมันเล่นแดงไว้อยู่น้ำเงินเขาเล่นแดงไว้อยู่ทำแทบตายปุ๊บพอไอ้ทำทีเดียวปุ๊บแพ้อะไร เชื่อนะ ใช่ ใช่ มัน แต่ว่าสมัยก่อนมีคนเล่นเยอะ แต่ว่าไม่มี ใช่มัน อำนาจไหม เดี๋ยวนี้มวยแต่ละค่ายมันจะมีเขาเรียกอะไรคำว่าหน้าเสือก็คือค่ายที่มี power ที่มีเงินเยอะ ใช่ วงการพนันเยอะ ใช่ มันก็เป็นอะไรที่ทำให้เขามีภาษีกว่าของค่ายที่เล็ก แล้วก็ตอนเด็กเวลาซ้อมมวยดูเทปดูทีวีชอบใคร ๆ ชอบดูใคร สมัยก่อนนะ ใช่ มันไม่มี YouTube ให้ดู ใช่ มีแต่เทปแต่กว่าจะดูได้ ไม่ค่อยได้ดูเลยทีวีกว่าจะเอามาออกครั้งหนึ่งเราต้องรอเป็นทีวีขาวดำนะ ไฮไลท์มา เราก็ดู แต่ว่าจะดูแต่รุ่นพี่พวกเมื่อก่อนรุ่นสามารถพยัคฆ์รุ่นผุดผ่านน้อยจะมีมาดูให้นานๆจะมีครั้งห ใช่ นึ่ง มั่วใช่ แล้วแต่ทุกวันนี้มันมีอะไรให้ดูเราศึกษา ใช่ ศึกษาได้เราก็รู้คู่ต่อสู้ แต่เมื่อก่อนรู้คือเราไปชกรายการเดียวกันผมชกคู่3คู่4คู่5แล้วก็เรามองไว้ก่อนว่าต่อไปเราต้องเจอคนนี้ ใช่ แล้วก็มองไว้ อ่า แล้วก็ดู แต่เราไม่ค่อยได้ดูหรอก ใช่ ส่วนมากโปรโมเตอร์หัวหน้าค่าย ใช่ หัวหน้าค่ายเขาจะดูแก ใช่ พอดูปุ๊บแล้วก็จะมาบอกเรานี่นะเขาเป็นมวยฝีมือนะ ใช่ แต่เราไม่ได้ดูเราชกลงมาเราไม่ได้ไปดูดิเราก็กว่าจะถอดผ้าพันมือใช่ไหม แล้วผลสุดท้ายพอขึ้นไปชกทำตามโอเคส่วนหนึ่งได้ แต่ว่าอยู่ที่เรา ใช่ เราต้องแก้ปัญหาเฉพาะหน้าให้ได้ อ๋อ ใช่ไหม ใช่ บางที
ขึ้นไปปุ๊บเราซ้อมมาว่าวันนี้เจอมวยหมัด ใช่ เราต้องเดินตีเข่าเฮ้ยตีเข่าไม่ได้ ใช่ เอ๊ะเราต้องเปลี่ยนแล้วเราต้องเตะ ใช่ เตะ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 โอเคเตะครั้งแรกเข้าโอเค ใช่ เราเตะแล้วตอนนี้มันไม่ต้องปั้มเข่าปุ๊บมันก็ปั้มไม่ได้ ใช่ เราต้องเตะเตะไม่ได้ปุ๊บเราต้องฟันศอกแล้วทีนี้ ใช่ เหมือนผมเคยชกกับพี่เป็ดเจริญทองนะ ค่ะ โอ้เข้าไปปั้มแกแข็งมาก เราเดี๋ยวปั้มตีนะ ใช่ แกแข็งมากแข็งมาก แล้วปั้มตีไม่ได้ปั้มเหลี่ยมเราทำไงดีวะเราก็ฝีมือก็ได้วะเราลองดูว่าใช้ฝีมือ ใช่ เราใช้ฝีมือเราฝีมือเราแข็งแรงกว่าไง ใช่ เรายืนข้างนอกเขาเตะมาปุ๊บเราจับเตะจับเตะแล้วเราบอดี้เราแข็งแรงกว่าเราไม่ต้องปั้มละ ใช่ ใช่ไหม สมัยก่อนเกมเมอร์เยอะๆใช่ไหม ใช่ มันก็แก้มวยกันบนเวที ใช่ วินาทีต่อวินาทีเลย ใช่ แล้วพอปั้มปุ๊บพอเตะปุ๊บพอจังหวะมันก็ปั้มเองอัตโนมัติไม่ใช่ยืนเตะกันตลอดเวลาถึงเวลามันก็ต้องมีเข้าปั้มกันบ้างใช่ไหม ต้องคิดนะ ใช่มันก็เข้าปั้มกันปุ๊บพอเข้าปั้มเราก็ได้เปรียบอยู่แล้วแล้วก็ ใช่ แค่หักลง ใช่ ทีเดียวมันก็ราคาครับ ใช่ ชนะเนี่ย ถ้าคิดเองใครเป็นยศมวยที่สุด พูดถึงสำหรับความคิดผมนะที่เป็นเก่งมากนะ ใช่ ผมว่าจริงๆวังจันทร์น้อย เหรอ แต่ทุกวันนี้ผมคิดว่าแสนชัยจริง ใช่รู้แล้ว ผมคิดว่าแสนชัยเขาตัวเล็ก ถ้าเข้าชกกับสมัยก่อนแพ้เยอะสันใจไม่ได้ ใช่แต่ว่าพี่มาศนี่แกเป็นอัจฉริยะของเขาอยู่แล้วเราก็ยกไว้อยู่แล้วนอกจากพี่มาศนะ ใช่ ผมคิดว่าคนอื่นเนี่ยคนอื่นผมดูว่าแสนชัยเนี่ยเขาเป็นคนที่อัจฉริยะ ใช่ จริงๆเขาเป็นคนที่ขนาดผมเขากำลังขึ้นมานะผมจะเลิกแล้วเขาขึ้นมา ผมเห็นเขาแววเขาเนี่ยเขาเก่งมาก ดีมาก ใช่เขาตัวเล็กจริง แล้วเข่าเขาไม่แพ้นะ ใช่ เขาเหลี่ยมเขาอายุมากเขายังแบบชกได้หรือว่าเขาอัจฉริยะเหลี่ยมเขาดีฝีมือ ใช่ ทุกอย่าง ถ้าเวลาม้วนกันแซนชัยชกกับหวังชนวยสู้ได้ไหม ก็ผมว่ามันแต่วังจันทร์น้อยนี่เขาชกยากนะ ใช่ เป็นคนที่ เขาหนักเหลือมาก โอ้โหเป็นคนที่ชกยากมาก ใช่ จริงเป็นคนเหมือนลามอนอ่ะเป็นแข็งเตะเลยแล้วเข่าเขาก็มี ใช่ เข่าเขาก็ดี หมัดมีเตะมี ใช่ ทุกอย่างเราตัวอะไรวะ ใช่ เราต้องคิดก่อนชกกับวังจันทร์น้อยเราต้อง เข่าก็ปั้มตีโอเค มันก็นั่นเตะเขาก็เตะได้ ใช่ ปั้มเขาก็แข็ง ชกกี่ครั้ง 6 6 ครั้ง 4 ครั้ง4 เดิม อันนั้นโดนหมัด4 ครั้งโดนน็อก3 วิครั้งหนึ่ง ใช่ แล้วก็ผมก็ชนะ2แพ้ 2 แต่ว่าผมโดนน็อกเจ้า เวลาชนะภูมิใจนะ มันใจ จะ เยอะ ลงมาแล้วบ้านอยู่ไหนอะไรเงี้ย โอเคขอบคุณค่ะ ครับ I like that answer he said So what you just watched is the first in this new project of Watch With Me with the fighters of the Golden Age, watching their fights. This is Nam Kaboon versus Decker. You should know both of those names. And this is made possible through the support of my patrons. If you're not yet a patron, you can support documentary projects like this, but even better, you have access to the Muay Thai library, which is more than 80 hours of long-form training videos preserving the Muay of Thailand from then and now. Hope you guys enjoy. Check out the link in the description. Thank you.